ครับสวัสดีครับโอเวอร์ฮอนซาวราชพฤกษ์นะครับหลังจากที่ทางทีมงานโอเวอร์ฮอนซาวราชพฤกษ์นะครับเราได้ทำการอัปเกรดระบบเครื่องเสียงนะครับในรถ Toyota นะครับ Fortuner ตัว Legender นะครับโดยใช้ลำโพงเดิมๆนะครับก็ได้รับความสนใจจากเพื่อนสมาชิกเป็นจำนวนมากนะครับวันนี้ก็เช่นกันนะครับเป็นเจ้าตัว Toyota Legender นะครับได้นำรถให้ทางทีมงานโอเวอร์ฮอนซาวราชพฤกษ์นะครับทำการอัปเกรดระบบเครื่องเสียงโดยใช้ลำโพงเดิมๆเดี๋ยวผมจะพาไปชมขั้นตอนและเทคนิคนะครับในการสร้างมิติและวิธีเสียงของทางทีมงานโอเวอร์ฮอนซาวราชพฤกษ์ครับเดี๋ยวจะถ่ายดูในคลิปต่อไปนะครับครับสวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมพามาชมนะครับขั้นตอนและก็เทคนิคนะครับในการสร้างมิติและวิธีเสียงนะครับในรถ Toyota ตัว Legender นะครับโดยใช้ลำโพงเดิมๆนะครับซึ่งเป็นของ JBL เรามาดูขั้นตอนและเทคนิคในการสร้างมิติและวิธีเสียงของทางทีมงาน Overhorn Sound ราชพฤกษ์นะครับอันนี้นะครับในส่วนแรกนะครับเราดูนะครับตรงนี้ก็เป็นตัวลำโพงนะครับของ JBL นะครับนี่เราใช้ลำโพงเดิมนะครับสิ่งที่เราทำการเพิ่มเติมเข้าไปนะครับเราก็ได้ทำการติดตั้งเจ้าตัวแผ่นแดมเข้าไปนะครับเพื่อมารองรับการทำงานของเจ้าตัวลำโพงนะครับซึ่งเป็นของ JBL นะครับเรามาดูนะครับขั้นตอนและเทคนิคในการติดตั้งเจ้าตัวแผ่นแดมของทางทีมงาน Overhorn Sound ราชพฤกษ์นะครับเลือกใช้แผ่นแดมซึ่งมีคุณภาพของยี่ห้อ Calibre นะครับมาทำการติดตั้งซึ่งจะมีความยืดหยุ่นค่อนข้างสูงน้ำหนักเบานะครับสังเกตครับแดมปุ๊บมันจะขึ้นลายตัวบอดี้เราเห็นนะครับนั่นแสดงว่าตัวแดมกับตัวบอดี้รถมีการยึดเกาะกันได้ดีและนอกจากนั้นนะครับเรายังได้นำเทคนิคในการสร้างตัว enforcement นะครับเพื่อมาทำโครงสร้างเจ้าตัวแผ่นแดมให้มีความแข็งแรงและเพิ่มการยึดเกาะให้ดียิ่งขึ้นนะครับก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับขั้นตอนนะครับในการสร้างมิติและวิธีเสียงในรถ Toyota Legender คันนี้นะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปทำการทดสอบฟังดูครับว่าไอ้เจ้าตัวลำโพงเดิมๆที่มากับทางดีลเลอร์เนี่ยนะครับของ JBL เนี่ยพอเราทำการเซตอัพปุ๊บเนี่ยโอ้โหมันให้คุณภาพเสียงและรายละเอียดได้ชัดเจนขนาดไหนนะครับเดี๋ยวไปทำการทดสอบฟังดูนะครับครับสวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมพามาชมนะครับขั้นตอนและก็เทคนิคนะครับในการติดตั้งเจ้าตัวแผ่นแดมนะครับเพื่อให้เจ้าตัวซับนะครับที่มากับเจ้าตัว Toyota Legender ตัวนี้ครับทำงานนะครับในย่านความถี่ที่เราต้องการนะครับซึ่งตัวซับนะครับมีไซส์ขนาด8นิ้วนะครับติดตั้งมาเป็นระบบฟรีแอร์นะครับโดยใช้โครงสร้างของเจ้าตัวบอดี้รถนะครับเป็นตัวตู้ลำโพงนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็ได้ทำการติดตั้งเจ้าตัวแผ่นแดมเข้าไปนะครับเพื่อให้ตัวซับนะครับทำงานในย่านความถี่ที่เราต้องการแล้วก็ลดค่าพวกไวซ์ซิเบชันก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปทำการทดสอบฟังดูนะครับครับสวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมพามาชมนะครับตำแหน่งในการติดตั้งเจ้าตัวโปรเซสเซอร์นะครับของทางค่าย Alpine นะครับเพื่อนำสัญญาณนะครับมาไดเจ้าตัวลำโพงนะครับ JBL นะครับให้ทำงานนะครับได้มีประสิทธิภาพที่ดียิ่งขึ้นเรามาดูตำแหน่งในการติดตั้งครับอันนี้นะตำแหน่งนะครับเราเลือกที่ใต้เบาะฝั่งคนนั่งนะครับส่วนตัวนี้ก็เป็นตัว Power Amp นะครับเป็นของ JBL นะครับที่มากับเจ้าตัว Toyota Legender นะครับเราได้นำสัญญาณนะครับเข้ามาทำการวิเคราะห์และประมวลผลสัญญาณเสียงใหม่นะครับในเจ้าตัวโปรเซสเซอร์ของทางค่าย Alpine นะครับเราดูขั้นตอนในการไวสายนะครับจัดเป็นระเบียบเรียบร้อยยึดแน่นหนาเห็นไหมครับก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวขั้นตอนนะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวเราทำการเซตอัพนะครับและเดี๋ยวเราลองมาทำการทดสอบมิติและวิธีเสียงกันดูนะครับครับสวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมพามาชมนะครับขั้นตอนและก็เทคนิคนะครับในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวชุดแผงฟิลนะครับในรถ Toyota ตัว Legender กันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับขั้นตอนและเทคนิคในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวชุดแผงฟิลนะครับดูฮะเราเลือกตำแหน่งที่เหมาะสมนะครับในการติดตั้งเจ้าตัวชุดแผงฟิลนะครับเพื่อง่ายต่อการซีวิตอุปกรณ์ต่างๆนะครับพร้อมกับนะครับมีการนำแผ่นโลหะมาทำการพับขึ้นรูปนะครับเพื่อมารองรับโครงสร้างของเจ้าตัวชุดแผงฟิลนะครับเรายึดปุ๊บแน่นหนานะครับเวลารถมีการเคลื่อนตัวปุ๊บเนี่ยมันจะไม่เกิดการสั่นคลอนและรัดวงจรและนอกจากนั้นนะครับดูขั้นตอนในการไวสายนะครับมีการนำขั้วเทอร์มินอลนะมาทำการเข้าขั้วสายพร้อมกับนำท่อหดมาทำการหุ้มเข้าไปนะครับก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับขั้นตอนและเทคนิคนะครับในการออกแบบติดตั้งตัวชุดแผงฟิลในรถ Toyota ตัว Legender คันนี้นะครับครับหลังจากที่เราได้เห็นนะครับขั้นตอนและเทคนิคนะครับในการอัปเกรดระบบเครื่องเสียงนะครับในรถ Toyota ตัว Fortuner นะครับตัว Legender คันนี้นะครับโดยใช้ลำโพงเดิมๆเห็นไหมครับซึ่งเป็นของ JBL ครับสิ่งที่เราได้ทำการเพิ่มเติมเข้าไปนะครับก็คือโดยการติดตั้งตัวแผ่นแดงเข้าไปนะครับแล้วก็ทำการติดตั้งตัวโปรเซสเซอร์เข้าไปนะครับวันนี้เราเลือกใช้ของทางค่าย Alpine นะครับเพื่อนำสัญญาณจากเจ้าตัวฟอนต์นะครับเข้ามาทำการวิเคราะห์และประมวลผลสัญญาณเสียงใหม่นะครับนอกจากนั้นนะครับหลังจากที่เราได้ทำการนะฮะในตัวฟังก์ชันของโปรแกรมนะครับเราก็จะมีทำการมิกซ์เสียงใหม่นะครับนะฮะแล้วนอกจากนั้นนะครับเราก็ได้ทำการปรับแต่งค่าพารามิติกนะครับเพื่อมาทำการแก้ไขระบบอะคูสติก
นะครับในรถตัว Toyota Legender คันนี้นะครับโดยมีแอปพลิเคชันตัวนี้ครับเป็นการวัดค่า RJ นะฮะเพื่อให้การตกแต่งค่าพารามิติกนะครับมีความแม่นยำยิ่งขึ้นนะครับก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปทำการทดสอบมิติและวิธีเสียงกันดูนะครับว่าไอ้เจ้าตัวลำโพงเดิมๆที่เป็นของ JBL เนี่ยพอเราติดตั้งกับตัวโปรดิวเซอร์ปุ๊บเนี่ยมันให้คุณภาพเสียงและรายละเอียดได้ชัดเจนขนาดไหนนะครับเดี๋ยวไปทำการทดสอบฟังดูนะครับครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาทำการทดสอบมิติและวิธีเสียงกันดูนะครับครับหลังจากที่เราได้ทำการทดสอบฟังกันครับการถ่ายทอดรายละเอียดของชิ้นดนตรีนะครับถ่ายทอดมาได้โดดเด่นนะครับได้ซาวด์สเตจบนแดชบอร์ดนะครับเสียงเขาร้องน้ำโป่งสายกังวานนะครับปลายแหลมนะครับเป็นประกายนะครับทั้งที่ลำโพงนะครับก็เป็นลำโพงเดิมๆนะครับที่เข้ามาจากทางดีลเลอร์นะครับแต่เราได้นำอุปกรณ์นะครับเข้าไปทำการเซตอัพนะครับแล้วก็ไปไดให้เจ้าตัวลำโพงแต่ละชุดนะครับทำงานนะครับได้มีประสิทธิภาพที่ดียิ่งขึ้นครับก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเพื่อนสมาชิกท่านใดนะครับที่ใช้เจ้าตัว Toyota Fortuner ตัว Legender นะครับอยากจะได้คุณภาพเสียงที่เป็นระดับไฮเอ็นด์นะครับงบประมาณไม่สูงมากนะครับก็เชิญได้ที่โอเวอร์ฮอนสาวราชพฤกษ์นะครับแล้วท่านจะพบกับเทคนิคในการออกแบบติดตั้งที่แตกต่างจากที่อื่นสิ้นเชิงนะครับสำหรับโปรเจกต์นะครับในการอัปเกรดระบบเครื่องเสียงนะครับโดยใช้ลำโพงเดิมๆนะครับในรถ Toyota Fortuner ตัว Legender คันนี้ก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับครั้งหน้าถ้าเรามีโปรเจกต์อะไรใหม่เราก็จะมานำเสนอให้ท่านได้ชมในคลิปต่อไปนะครับจากโอเวอร์ฮอนสาวราชพฤกษ์นะครับก็ขอให้มีความสุขกับการฟังเพลงนะครับอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ